สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่อจากลงผิวเรียนรู้เบสิกของ watercolor แล้วปั่นจะพาทุกคนมาเรียนการวาดส่วนประกอบต่างๆของใบหน้าคนค่ะก็คือเรื่องเดิมๆที่เราทำมาตลอดหลายวิดีโอทั้งนั้นเลยแค่รอบนี้มันจะมีเรื่องของการใช้สีสันเข้ามามากขึ้นในการวาดตาแล้วก็ปากแล้วก็จะมีเรื่องของการเว้นขาวการเว้นขาวคืออะไรสีน้ำจริงๆแล้วมันไม่ได้มีสีขาวที่อยู่ในหลอดที่ขายเนี่ยมันมีเอาไว้ใช้เพื่อให้ทำให้สีมันข้นขึ้นเฉยๆถ้าเราต้องการสีขาวเราจะต้องเว้นไม่ลงสีตรงนั้นเลยซึ่งมันจะไปเกี่ยวพันสัมพันธ์กับการซื้อกระดาษเวลาที่เราไปซื้อกระดาษในร้านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีกระดาษเฉดสีน้ำเงินแล้วก็กระดาษเฉดสีเหลืองการเลือกเฉดที่ถูกต้องเนี่ยมันจะส่งผลกับงานของเราถ้าถึงเวลาเราทำงานที่เฉดมันเป็นเฉดสีแบบโทนฟ้าเราเว้นขาวมาแล้วกระดาษมันโทนเหลืองมันจะดูผิดปกติโดยส่วนตัวเราเนี่ยเราเป็นคนทำงานสีค่อนข้างจะแบบไปในทางโทนอุ่นตลอดดังนั้นแบบเราก็จะชอบพวกกระดาษที่มันเป็นโทนสีครีมเขาจะเรียกสีนี้ว่าแบบไอวอรี่สีขาวเลยที่อมฟ้าเขาจะเรียกว่าออฟไวท์การเว้นขาวเนี่ยสามารถทำได้2วิธีเว้นด้วยมือเปล่าๆแต่วิธีที่2ก็คือใช้ยางกั้นสีเราเคยเมนชั่นเรื่องยางกั้นสีไปหลายรอบแล้วจริงๆแล้วยางกั้นสีมันคือวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับการเว้นขาวแต่สาเหตุที่เราไม่ค่อยใช้ยางกั้นสีด้วยตัวเองเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาใช้ยางกั้นสีแล้วลอกออกคุณภาพกระดาษมันจะห่วยลงนิดนึงเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคดังนั้นแบบเวลาวาดเนี่ยก็จะต้องแบบตั้งสติดีๆเท่านั้นเป็นวิธีที่ช่วยได้แล้วใช่เราอยู่ในอ่างอาบน้ำเพราะว่าเราเบื่ออวัยวะที่เราจะมาวาดในวันนี้กันก็จะมีตาจมูกปากมีหูด้วยมีหูอีกอันเริ่มจากตาก่อนนะคะก่อนที่เราจะวาดหรือลงสีอะไรก็ตามเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวัตถุนั้นจริงๆแล้วมันเป็นรูปทรงเรขาคณิตอะไรสมมติว่าดูแก้วน้ำอันเนี้ยมันง่ายเพราะว่ามันเป็นทรงเรขาคณิตอยู่แล้วเรารู้ว่ามันเป็นทรงกระบอกจมูกอันเนี้ยมันคือทรงครึ่งวงกลมมือเราเนี่ยมันคือทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้าแล้วก็มีทรงกระบอกเป็นนิ้วเวลาจะว่าอะไรให้เรนเดอร์สิ่งนั้นเป็นเรขาคณิตมาเริ่มที่ตาก่อนตาเนี่ยจริงๆมันคือออกทรงกลมดีกเลยอาศัยอยู่ในกลีบใบไม้ที่ว่าเนี่ยคือเปลือกตาดังนั้นมันจะเป็นทรงกลมก็จริงแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นความกลมส่วนบนแล้วความกลมส่วนล่างของมันเพราะมันซ่อนอยู่ใต้เปลือกตาและทรงกลมการลงสีของมันก็คือแสงเข้าด้านนี้ก็จะสว่างสุดตรงนี้แล้วเงาอยู่ตรงนี้นี่เป็นแบบโคตรเบสิกพื้นฐานของวงกลมเวลาเราอยากจะวาดอะไรให้เงาวิ้งวับแบบเป็นวัตถุแบบโลหะเนี่ยเทคนิคที่เราทำได้เนี่ยก็คือเราจะเอาน้ำหนักอ่อนสุดและเข้มสุดมาไว้ข้างกันลองดูต้มหูเราเนี่ยดูสิใช้ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเองมาสอนจะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นอ่อนใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วมันก็เป็นน้ำหนักเข้มแล้วก็มาเป็นอ่อนอีกแล้วเป็นเข้มอีกมันทำให้มันดูแบบเป็นโลหะตาของคนเราเนี่ยมันเป็นลักษณะคล้ายๆกันคือมันเป็นของกลมที่เปียกดังนั้นมันจะแบบว่าเงาแว่งเลยเวลาที่จะวาดให้มันดูเงามาเนี่ยเราก็แอบเติมความเข้มเข้าไปอยู่ใกล้ความอ่อนและจริงๆแล้วนอกจากการเติมเข้มเข้าไปข้างๆอ่อนเพื่อให้มันดูเงาวิงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ legit มากๆที่ทำไมเวลาเราวาดเงาตาตรงขาวแล้วเราจะต้องวาดสีดำมันเป็นอย่างนี้ตาเนี่ยไอริสหรือว่าเจ้าวงกลมที่เป็นตาดำของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยม่านตาและรูรับแสงหันครึ่งมาเนี่ยถ้าใครเคยใส่คอนแทคเลนส์มันจะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้รูรับแสงเนี่ยมันจะเป็นสีดำอยู่ข้างล่างสุดแบบนี้มันคือรูที่ถ้าเกิดว่าเราส่องไฟเข้าไปข้างในเนี่ยม่านตาจะหดลงแล้วถ้าเราเอาไฟออกม่านตามันจะขยายขึ้นไอ้เจ้ารูเนี่ยมันเป็นสีดำเสร็จแล้วมันก็จะมีเจ้าสีอยู่รอบๆแล้วมันถูกครอบไปด้วยกระจกตาเป็นเหมือนโดมใสๆแล้วข้างในเนี่ยก็คือมีน้ำถ้าเรามองตาคนเอเชียมันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเรามองตาคนยุโรปที่เขาตาเป็นสีฟ้าสีอะไรจริงๆเราจะรู้สึกเหมือนสีฟ้ามันอยู่ข้างในตาเพราะว่ามันอยู่ไอ้ตรงสีข้างในนี่แหละแล้วมันมีไอ้แก้วเนี่ยครอบอีกชั้นหนึ่งดังนั้นวิธีการลงสีตาเนี่ยมันจะค่อนข้างคอมพลีเคทเพราะแบบนี้แหละเพราะว่าแสงมาถึงโดนวัตถุทรงกลมตรงที่อยู่ใกล้แสงย่อมสว่างที่สุดก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมแล้วแสงสะท้อนตึกลงมาตรงนี้มันก็จะไปสว่างสุดตรงนี้แล้วตรงนี้ที่ไม่โดนแสงก็จะมืดดังนั้นเนี่ยน้ำหนักที่สว่างที่สุดและเข้มที่สุดและน้ำหนักดำของรูม่านตาเนี่ยมันเลยอยู่ติดกันมากๆโอเคจบทีนี้พอถึงเวลาวาดตาจริงๆเราก็จะใช้หลักการเดียวกันแต่เรา
จะเปลี่ยนสีเราส่วนตัวเรามี a thing with a red head so then of course I like a girl with a green eyes เทคนิคที่เราใช้ที่ตาเนี่ยเราจะไม่ใช้ wet on wet แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะว่ามันต้องอาศัยการควบคุมหลายจุดเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าแบบ wet on damp ก็แล้วกันก็คือกระดาษที่เปียกนิดหน่อยสมมติเปียก100อันนี้เนี่ยจะเปียกประมาณ20ตั้งแต่เริ่มเลยเพราะว่าพื้นที่มันเล็กไงมันไม่จำเป็นต้องเปียกมากเราก็จะเว้นขาวไว้แล้วก็เอาสีที่ต้องการมาไล่เวลาเราไล่เนี่ยอย่างถ้าเราไล่เขียวเราจะผสมเหลืองเข้าไปด้วยเพราะว่าอ่อนกว่าเขียวมันก็คือเหลืองใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะใส่แบบน้ำเงินหรือน้ำตาลลงไปด้วยเพราะว่าที่ตาสีเขียวถ้าตาสีเข้มขึ้นมันก็คือจะเป็นตาสีน้ำตาลอมเขียวอาศัยการสังเกตคนมากๆหาเรื่องจ้องตาหญิงสาวที่คุณชอบจะเห็นว่าสีมันไม่ได้เบลนด์เข้าด้วยกันแบบดุเดือดเหมือนตอนที่เราทำสีผิวคนถ้าตรงไหนรู้สึกว่ามากเกินไปก็เอากระดาษทิชชู่ที่รักของเราซับๆลงสีตาเสร็จแล้วระหว่างรอสีตาชั้นแรกแห้งตาคนเนี่ยตาขาวมันไม่ใช่เป็นสีขาวซะทีเดียวนะมันจะเป็นสีขาวออกครีมหน่อยๆก็อย่าลืมเอาสีผิวมาให้ตาขาวมีมิติด้วยมิติของตาขาวเนี่ยมันก็คือมันเป็นลูกกลมๆเหมือนกันแหละแล้วมันโดนเงาจากเปลือกตาลงไปด้วยตอนนี้ตาแห้งแล้วนะคะเมื่อก่อนสิ่งที่เราทำก็คือเราจะชอบตัดเส้นตาแบบตัดเหมือนเขียนอายไลเนอร์เรารู้สึกว่าพอทำแบบนั้นแล้วมันชัดก็จริงแต่ว่ามันดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่เราก็เลยเหมือนลงสีน้ำตาลเป็นแค่เงาเฉยๆคือไม่ได้ลงครบทั้งตาแล้วก็ใช้ขนตา define ให้ตามันเด้งขึ้นมามากกว่าทำให้มันคลุมเครือไว้ก่อนเสน่ห์ของสีน้ำคือทำให้มันคลุมเครือไว้ก่อนเอาล่ะตาเมื่อลงเสร็จเนี่ยก็จะเป็นประมาณรูปนี้ที่เราทำเตรียมไว้ก่อนแล้วเหมือนรายการทำอาหารไหมแบบปิ้งเสร็จแล้วค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะซึ่งตรงขาวๆเนี่ยเราเกิดจากการที่เราเว้นขาวด้วยแล้วเราก็เอาสีอะคริลิกสีขาวมาตบด้วยจะเห็นว่าเราตบแบบขอบของตาด้วยแหละเพราะว่าตามันใหญ่เกินไปแล้วก็เราอยากให้ความรู้สึกว่าแบบตามันมัวๆมันไม่โฟกัสนิดๆต่อมาไปถึงจมูกเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของรูปทรงสามเหลี่ยมและวงกลมหลายๆอย่างโดยเริ่มจากสามเหลี่ยมแรกอันใหญ่อันนี้คือ bridge หรือว่าตัวจมูกต่อมามันมีวงกลม2อันมันคือปีกจมูกเสร็จแล้วข้างในปีกจมูกเนี่ยก็มีสามเหลี่ยมเล็กๆอีก2อันและนี่คือโครงสร้างของจมูกถ้าดูอย่างเงี้ยอาจจะงงเดี๋ยวเราจะลงน้ำหนักให้ดูทีนี้สิ่งที่สร้างความสับสนให้กับคนทุกคนที่เราเคยเห็นที่มาเรียนวาดรูปเนี่ยคือรูจมูกคนมักจะเข้าใจว่า1รูจมูกเป็นทรงกลม2รูจมูกมันคือเนื้อในจมูกเป็นสีดำซึ่งทั้ง2อย่างนี้นำมาสู่การวาดจมูกแล้วแบบจมูกบึนมากแบบใหญ่แบบรูจมูกมันเป็นถั่วนี่เห็นไหมว่ารูจมูกมันจะเป็นรูปทรงเหมือนถั่วเป็นถั่วแล้ว ปีกจมูกเนี่ยตัวปีกจมูกมันไม่ได้ดำสิ่งที่ดำมันคือเงาของการที่แก้มกับจมูกมันมาชนกันดังนั้นเวลาลงสีรูจมูกเนี่ยเราจะลงเหมือนเงาก็คือสิ่งที่อยู่ใกล้จุดที่ทำให้เกิดเงาจะเข้มกว่าสิ่งที่อยู่ห่างออกไปก็จะแบบว่ากระจายลงไปแล้วมันจะมีตรงจุ๊บปุ๊บใต้ปากไม่มีชื่อเรียกอะไรสักอย่างจุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเงาตรงนี้แล้วก็เป็นเงาตรงแบบเงาตรงนี้เกิดจากแบบในเห็บปากมันบึนขึ้นมามันก็เลยแบบสะท้อนเงาปากเนี่ยทีนี้มาเรื่องของการลงสีปากเนี่ยเวลาลงเราจะลงแบ่งมันเป็น3เซกชันก็คือข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็เจ้าตรงกลางเนี่ยจะสว่างกว่า2ตรงนี้มาพูดถึงปากผู้หญิงกันดีกว่านะคะเวลาลงเราจะลง2ข้างนี้ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเข้มแล้วตรงกลางมันอ่อนกว่าซึ่งแบบชอบอบอิ่มขนาดไหนชอบอะไรยังไงก็นี่กันได้เลยนะแล้วตรงใกล้ๆช่วงกลางปากเราก็จะลงสีแบบเหมือนออมเบรเป็นสีชมพูขึ้นมาให้มากขึ้นเราบอกว่าปาก2ข้างมันเข้มแต่ว่าจะเข้มยังไงมันจะมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่หันออกไปจากแสงซึ่งจะเข้มกว่าเสมอสีน้ำเนี่ยมันเป็นสีที่ไม่ต้องเนียบมากมันก็สวยแต่ว่าจุดที่ทำให้มันสวยจุดหนึ่งเนี่ยก็คือการที่มันแคปเจอร์แสงเงาได้ดียิ่งเราแคปเจอร์แสงเงาได้มากสีน้ำเราก็จะยิ่งดู sophisticate มากขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าใช้สีดำหรือใช้ให้น้อยที่สุดอย่าลืมเบรกสีกับสีปากเดิมและจุดที่เข้มที่สุดของปากมันคือตรงกลางปากแล้วก็
วิดีโอนี้เป็นยังไงบ้างการวาดเครื่องหน้าคนเฮ้ยลืมหูเนี่ยมันคือความงงงวยหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่ามันยากนะแต่หมายถึงว่ารูปทรงของมันเป็นรูปทรงเครื่องหมาย question mark แต่เราวาดหูเนี่ยเราก็จะวาด question mark อันใหญ่ออกมา1 อันที่มีตุยแล้วเราก็จะมี question mark อันเล็กอีก1 อันที่มีตุยแล้วก็มี question mark อันเล็กที่สุดเนี่ยเราจะบอกว่าคลิปที่ยากที่สุดนะของเราคือ wet on wet wet on dry เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเราไม่ได้ wet on wet wet on dry ต่อไปแล้วคือถ้าเกิดว่าคุณใช้สีน้ำจนคล่องมากถึงระดับหนึ่งคือคุณจะทำอะไรก็ได้แบบเลียราดได้มากๆคือเมื่อคุณคุมมันได้แล้วจะทำอะไรก็ได้ไม่มีกฎเกณฑ์มีการแต้มออกที่หลังเพราะว่าเกินนี่แหละถึงบอกว่าสีน้ำมันไม่ยากหรอกทุกคนคุณแค่ต้องล้อมลมเป็นหนึ่งเดียวกับมันจากตรงนี้เสร็จแล้วก็ลงเงา question mark อันไหนจบก็จบแล้วนะคะสำหรับการลงเครื่องหน้าของคนถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมฝึกเยอะๆสีน้ำเป็นสีที่ต้องฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กในมือให้แข็งแรงถึงจะสามารถควบคุมอะไรต่างๆได้